เฮ้ยแกมันเหมือนพี่เขาไปหน่อยหรือเปล่าวะทั้งมุมกล้องทั้งท่าแกเนี่ยไม่เหมือนหรอกแค่คล้ายๆเองมันก็ท่าทั่วๆไปแหละใครๆก็ถ่ายกันที่ลูกแก้วนักศึกษาสาวกำลังพูดถึงอยู่ก็คือรูปพี่ฟ้าเพื่อนของเธอถ่ายลง IG แต่ว่าทางท่าทางมุมกล้องฉากหลังที่ถ่ายเหมือนกับพี่น้ำใสยังกับแกะถึงฟ้าจะรีบปฏิเสธแต่จริงๆก็รู้อยู่แก่ใจว่าเธอตั้งใจถ่ายให้เหมือนกับพี่น้ำใสและนี่ก็คือพี่น้ำใสที่เป็นรุ่นพี่ในคณะเดียวกันกับลูกแก้วกับฟ้าเธอเป็นสาวสวยที่โดดเด่นมีความมั่นใจเรียนดีฐานะดีมีสไตล์มิหนำซ้ำยังเป็นรุ่นพี่ที่ดีเป็นกันเองคอยดูแลรุ่นน้องจนเป็นที่ชื่นชอบโดยเฉพาะฟ้าที่ปลื้มมากจนคอยทำตามเรียนแบบหลายอย่างทั้งการแต่งหน้าของใช้สไตล์การแต่งตัวความสนใจของฟ้าที่มีต่อพี่น้ำใสนั้นแทบจะเรียกว่าหมกมุ่นเลยก็ว่าได้ตัวพี่น้ำใสเองก็มีผู้ชายในมหาลัยมาจีบมากมายแต่เธอก็ไม่เคยสนใจเลยจนมีแม้กระทั่งข่าวลือว่าสเปคของพี่น้ำใสน่าจะชอบคนที่แก่กว่าเพราะมีคนเห็นกันว่าเธอคบกับเสียอายุมากกว่าท่าทางมีเงินวันหนึ่งลูกแก้วก็มาบอกฟ้าว่าตอนนี้ในIGของพี่น้ำใสมีคนคนหนึ่งเข้ามาเขียนคอมเมนต์ต่อว่าด่าทอพี่น้ำใสแทบทุกรูปเลยแถมนอกจากจะคอมเมนต์แรงและหยาบคายแล้วยังใช้รูปโปรไฟล์เป็นรูปหัวกะโหลกดูน่ากลัวจนแน่ใจได้เลยว่าเป็นIDที่สร้างมาด่าพี่น้ำใสโดยเฉพาะในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังดู IG ในโทรศัพท์ของฟ้านั่นเองก็มีข้อความเด้งขึ้นมาเป็นข้อความคอนเฟิร์มนัดผ่าตัดทำจมูกด้วยความสงสัยลูกแก้วที่เป็นคนถือโทรศัพท์อยู่ได้ถือวิสาสะกดข้อความเข้าไปดูโดยไม่ขออนุญาตฟ้าถึงได้รู้ว่าเป็นนัดกับหมอกระเป๋าเถื่อนราคาถูกลูกแก้วที่เห็นแบบนั้นก็ห้ามฟ้าในทันทีและยังถามว่าทำไมถึงทำอะไรไม่บอกฟ้าอ้างว่าอยากจะทำเพราะว่ารู้สึกว่าจมูกตัวเองไม่สวยแต่ไม่มีเงินก็เลยต้องจ้างหมอกระเป๋าลูกแก้วเห็นว่ายังไงก็คงห้ามฟ้าไม่ได้แน่ก็เลยขอไปด้วยตามที่นัดเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ถึงคืนที่ฟ้านัดกับหมอกระเป๋าซึ่งเป็นที่หอพักของฟ้าเองและหมอกระเป๋าเถื่อนก็มาถึงมีท่าทางน่าเชื่อถือเรียบร้อยพูดจาดีรับรองเลยว่าปลอดภัยแน่นอนเพราะเขาทำมาให้หลายคนแล้วราคาก็เป็นกันเองแถมเขายังเอาใบปริญญาแพทย์ที่เรียนจบออกมาให้ดูด้วยและแน่นอนว่าความจริงใบปริญญานั้นก็น่าจะเป็นของปลอมแต่ทั้งฟ้าและลูกแก้วก็ไม่รู้หรอกว่าของจริงเป็นยังไงลูกแก้วพยายามจะห้ามฟ้าอีกครั้งแต่ฟ้าก็ไม่ฟังเพราะยังไงหมอกระเป๋าก็มาแล้วพอฟ้าตกลงทรงจมูกที่ต้องการกับหมอกระเป๋าได้ก็เริ่มลงมือโดยที่ฟ้าก็แค่นอนลงบนที่นอนง่ายๆของตัวเองหมอเริ่มด้วยการฉีดยาชาพอเวลาผ่านไปสักพักก็เริ่มใช้มีดกรีดบนจมูกของฟ้าแล้วค่อยๆใส่ซิลิโคนเข้าไปซึ่งทั้งหมดใช้เวลาไม่นานก็เสร็จฟ้าใช้เวลาพักหลังจากผ่าตัดได้ไม่นานก็สามารถกลับมาทำอะไรได้ตามปกติดูเหมือนว่ารอยแผลจากการที่ทำจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดฟ้าเลยคุยกับลูกแก้วว่าเป็นกังวลเปล่าๆบอกแล้วว่าปลอดภัยแถมยังถูกด้วยและเมื่อฟ้าเอาผ้าพันแผลออกรอยที่บวมจากการผ่าไม่นานก็ยุบจนดูเป็นปกติแต่หลังจากนั้น3 สัปดาห์ฟ้าก็มาเรียนในสภาพที่พันผ้าพันแผลบนใบหน้าอีกครั้งพอฟ้านั้นไปทำหน้ากับหมอกระเป๋ามาอีกโดยคราวนี้เป็นการผ่าเพื่อแก้รูปหน้าลูกแก้วถึงกับตกใจที่ฟ้ายังทำอีกแต่ฟ้าก็บอกว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแต่ลูกแก้วไม่คิดว่าฟ้าจะหมายถึงอย่างนั้นจริงๆ
และพอดีตอนที่ฟ้าไปเข้าห้องน้ำก็มีสายโทรเข้ามาในโทรศัพท์ของฟ้าพอดีลูกแก้วจึงรับสายแทนและพอวางสายแล้วลูกแก้วจึงถือวิสาสะแอบเล่นโทรศัพท์ของฟ้าอีกเพราะเธอสังหรณ์อะไรบางอย่างและปรากฏว่าเธอก็ได้เจอกับบางสิ่งที่ทำให้เธอต้องตกใจจนขวัญเสียนั่นก็คือในอัลบั้มรูปในโทรศัพท์ของฟ้ามีแต่รูปของพี่น้ำใสทั้งนั้นมีทั้งรูปที่แอบถ่ายและรูปที่เซฟมาจากในโซเชียลและ IG ลูกแก้วเห็นรูปพวกนี้แล้วก็รู้สึกไม่ชอบมาพากลเพราะเธอคบกับฟ้ามานานก็รู้ดีว่าฟ้าไม่ใช่พวกหญิงรักหญิงแน่ๆแต่เรื่องที่น่าตกใจไม่ได้มีแค่นั้นอะไรบางอย่างได้ดลใจให้ลูกแก้วกดเข้าไปใน IG ของฟ้าปรากฏว่าใน IG ที่กำลังล็อกอินอยู่นั้นไม่ใช่ IG ของฟ้าที่เธอใช้อยู่เป็นประจำแต่เป็นล็อกอินอีกอันที่เหมือนกับสร้างขึ้นมาเป็นตัวแทนใช่ล็อกอินที่มีรูปโปรไฟล์เป็นหัวกะโหลกดูน่ากลัวล็อกอินที่เขียนคอมเมนต์ต่อว่าอย่างหยาบคายที่ IG ของพี่น้ำใสนั่นเองลูกแก้วเริ่มรู้สึกกลัวเพื่อนของเธอขึ้นมาและในตอนนั้นเองที่เธอไม่ทันสังเกตฟ้าก็ได้มายืนอยู่ที่ด้านหลังของเธอแล้วนี่ลูกแก้วเธอมาแอบดูโทรศัพท์ของฉันทำไมเปล่านะนี่แม่เธอโทรมาฉันก็เลยบอกว่าเธอไปเข้าห้องน้ำพอดีน่ะสิหลังจากนั้นด้วยเป็นเวลาที่ใกล้เรียนจบลูกแก้วต้องทั้งไปฝึกงานทั้งทำโปรเจกต์จบทำให้เธอค่อยๆห่างจากฟ้าจนถึงช่วงที่เรียนจบก็ไม่ได้เจอกันเลยต่างฝ่ายต่างก็เงียบห่างกันไปเป็นเพราะลึกๆเองลูกแก้วเองก็เกิดรู้สึกกลัวฟ้าขึ้นมาจนไม่กล้าติดต่อหรือเข้าใกล้จนเวลาผ่านไป2 ปีหลังจากที่ลูกแก้วเรียนจบเธอก็ได้เข้าทำงานในบริษัทที่เธอฝันไว้และก็เป็นโชคดีของลูกแก้วที่พี่น้ำใสเองก็ทำงานอยู่ที่นี่ทำให้เธอรู้สึกอุ่นใจที่มีคนรู้จักอยู่และน้ำใสเองก็ยังเป็นรุ่นพี่ที่ดีเหมือนสมัยมหาลัยคอยเทคแคร์และแนะนำการทำงานเป็นอย่างดีทำให้ลูกแก้วจากที่แค่เป็นรุ่นน้องที่พอรู้จักกับน้ำใสก็กลายเป็นสนิทสนมกันในเวลาไม่นานแล้วอีกอย่างที่ยังเป็นเหมือนในสมัยมหาลัยนั่นก็คือยังมีหนุ่มๆเข้ามาลุมชอบลุมจีบน้ำใสที่ตอนนี้เป็นสาวมั่นทำงานที่ทั้งสวยทั้งสง่าอยู่เป็นประจำแต่ที่อาจจะพอมีต่างไปบ้างก็คือพี่น้ำใสไม่ปฏิเสธคนที่เข้ามาจีบแบบตัดขาดเพราะยังไงก็ยังเป็นเพื่อนร่วมงานที่ยังต้องเห็นหน้าและทำงานด้วยกันอยู่และในตอนเที่ยงของวันหนึ่งระหว่างที่ลูกแก้วกำลังหาอะไรกินในตลาดเธอก็เหมือนกับเห็นฟ้าแต่แค่พริบตาเดียวก็หายไปเธอจึงคิดว่าน่าจะตาฝาดลูกแก้วจึงได้ลองเช็ค IG ของฟ้าดูแต่เหมือนว่าจะไม่ได้อัปเดตอะไรนานมากแล้วและก็ไม่ได้ข่าวว่าไปทำงานอะไรแต่ก็พอได้ยินจากเพื่อนร่วมรุ่นมาว่าฟ้าย้ายกลับไปอยู่บ้านที่อุบลหลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วการทำงานของลูกแก้วก็เป็นไปอย่างราบรื่นไม่ติดขัดอะไรแถมยังสนิทกับพี่น้ำใสไปกินข้าวกลางวันด้วยกันแทบทุกวันพี่น้ำใสก็มักเอาเรื่องผู้ชายที่มาจีบแบบแปลกๆตลกๆมาเล่าให้ฟังบ่อยๆแต่ในระหว่างกินข้าวบางครั้งลูกแก้วก็รู้สึกเหมือนมีคนแอบมองอยู่หลายครั้งที่ลูกแก้วพยายามมองก็เห็นเงาคนแอบมองมาที่ทั้งคู่แต่ก็มักจะหายตัวไปอย่างรวดเร็วจนในที่สุดลูกแก้วก็มีโอกาสได้เห็นคนที่แอบมองเธออยู่เป็นผู้หญิงแต่ว่าบนหน้ากับพันผ้าพันแผลจนเต็มทั้งหัวแทบมองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากดวงตาและเพียงแค่กระพริบตานิดเดียวเพื่อจะมองเห็นให้แน่ใจร่างนั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย
จนลูกแก้วต้องตัวสั่นด้วยความกลัวจนพี่น้ำใสยังสังเกตเห็นจนถามด้วยความเป็นห่วงและในคืนนั้นลูกแก้วต้องทำงานที่ค้างอยู่กว่าจะเสร็จก็ดึกแล้วในหัวของเธอยังสลัดภาพของผู้หญิงที่พันหน้าที่เห็นตอนกลางวันออกไม่ได้เลยบางส่วนในความคิดของเธอคิดไปถึงฟ้าเพื่อนของเธอและรู้สึกเหมือนกับว่าฟ้ายังอยู่ใกล้ๆและไม่ยอมออกห่างไปไหนลูกแก้วกลับบ้านทั้งที่ยังกังวลอีกทั้งบ้านเธอยังไกลจนเธอเริ่มวิตกแต่โชคดีที่น้ำใสก็บังเอิญทำงานอยู่ดึกเหมือนกันจึงได้อาสาขับรถไปส่งลูกแก้วให้ตอนที่นั่งรถของน้ำใสอยู่นั้นลูกแก้วก็สังเกตเห็นว่าตุ๊กตาที่ห้อยอยู่ที่กระจกมองหลังของพี่น้ำใสเป็นตัวการ์ตูนน่ารักในสมัยก่อนที่ลูกแก้วจำได้ก็เพราะว่าเมื่อก่อนเธอก็เคยซื้อตุ๊กตาแบบนี้ให้ฟ้ามาก่อนลูกแก้วรู้สึกตลกกับตัวเองที่ยังคิดเรื่องของฟ้าวนไปมาอยู่และเธอก็รู้สึกแปลกตุ๊กตาที่ห้อยอยู่นั้นมันเหมือนกับตุ๊กตาที่เธอเคยให้ฟ้ามากเกินไปอย่างกับเป็นตัวเดียวกันลูกแก้วนึกบางอย่างที่ไม่น่าเป็นไปได้ขึ้นมาตอนที่กินข้าวกลางวันกับน้ำใสนั้นบ่อยๆที่น้ำใสจะรู้ว่าเธอชอบกินอะไรชอบดื่มน้ำอะไรจนไปถึงชอบกินอะไรที่เป็นขนมตบท้ายทั้งที่เธอก็ไม่เคยบอกมาก่อนและตอนนั้นเองที่น้ำใสยื่นมือออกมาเพื่อเปิดวิทยุลูกแก้วก็ได้เห็นอะไรบางอย่างแผลเป็นที่บนข้อมือของน้ำใสที่ทำให้ลูกแก้วต้องหน้าซีดเพราะมันเป็นแผลเป็นที่เดียวกันกับที่ฟ้ามีลูกแก้วไม่มีทางจำผิดแน่นอนเพราะเธอเป็นคนที่เผลอทำของหล่นใส่ฟ้าจนเป็นแผลเป็นนั้นขึ้นมาเองลูกแก้วถามอย่างกลัวๆว่าพี่น้ำใสได้แผลที่แขนมันได้ยังไงแต่มีเพียงความเงียบจากน้ำใสเป็นคำตอบลูกแก้วยังถามเรื่องตุ๊กตาห้อยรถอีกว่าได้มาจากไหนและความเงียบที่เกาะกินรถก็เป็นคำตอบอีกครั้งและในตอนนั้นเสียงหัวเราะของน้ำใสก็ทำลายความเงียบขึ้นมาเสียงหัวเราะในลำคอที่ฟังแล้วแสนละคายหูผิดกับเสียงหัวเราะที่สดใสยามปกติดังไม่หยุดและยังดังขึ้นเรื่อยๆทันใดนั้นเองแสงไฟของรถยนต์ก็สาดไปบนร่างของผู้หญิงพันหน้าที่อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาขวางทางรถน้ำใสรีบหักรถหลบเสียงเบรกดังลั่นขึ้นมาแทบจะกลบเสียงกรีดร้องของลูกแก้วและในพริบตาทุกอย่างก็สงบลงรถของน้ำใสชนเข้ากับต้นไม้ข้างทางยังโชคดีที่ในตอนนั้นรถกำลังวิ่งอยู่ในซอยทำให้มีความเร็วไม่มากนักลูกแก้วปลอดภัยดีโดยมีเพียงรอยขีดข่วนแค่เล็กน้อยแต่ทว่าฝั่งที่นั่งคนขับนั้นไม่รอดโดยเฉพาะสภาพศพที่เละเทะอย่างน่าประหลาดสาเหตุการตายคือคอหักเพราะแรงกระแทกแต่เศษกระจกที่พุ่งเข้ามาบาดใบหน้าได้ทำให้ซิลิโคนที่อยู่ใต้ผิวหน้านั้นทะลักออกมาจนใบหน้าเหลวเละไม่เหลือสภาพแต่นั่นก็เป็นอย่างที่ลูกแก้วหวาดกลัวร่างนั้นก็คือฟ้าที่ได้ทำหน้าใหม่และเข้าสวมรอยเป็นพี่น้ำใสมาตลอดตั้งแต่เรียนจบความคลั่งไคล้ที่เป็นปลื้มของฟ้าที่มีต่อพี่น้ำใสนั้นทำให้หลังจากที่เรียนจบเธอก็ยังได้ทำหน้าอีกหลายครั้งจนมีหน้าที่เหมือนกับพี่น้ำใสฟ้าได้ทำทุกอย่างเหมือนกับพี่น้ำใสจนในที่สุดเธอก็เริ่มมีอาการหลอนและทำในสิ่งที่น่ากลัว
ได้แอบทำร้ายพี่น้ำใสจนเสียโฉมชนิดไม่เหลือเขาเดิมและเข้ารักษาในโรงพยาบาลได้ไม่นานก็เสียชีวิตและฟ้าก็ได้เข้าสวมรอยและนำศพไปทิ้งโดยไม่มีใครรู้ตัวภาพของผู้หญิงพันหน้าที่ลูกแก้วเห็นก็อาจจะเป็นพี่น้ำใสตัวจริงที่มาเพื่อล้างแค้นก็เป็นได้